61นี้เป็นการจัดงานมหกรรมสัตว์เลี้ยงแห่งประเทศไทยครั้งที่ 14ซึ่งเกิดจากความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนกว่า 50 องค์กรนำโดยเครือเจริญโภคภัณฑ์กรมปศุสัตว์กรมประมงกรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกรมการสัตว์ทหารบกกรมศุลกากรการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยคณะสัตวแพทย์มหาวิทยาลัยมหิดลสถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเลมหาวิทยาลัยบูรพาองค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดและตลาดกลางปลาสวยงามและสัตว์เลี้ยง Fish Village โดยมีวัตถุประสงค์ร่วมกันในการอนุรักษ์และพัฒนาพันธุกรรมของสัตว์เลี้ยงของไทยตลอดจนความรู้ความเข้าใจในการเลี้ยงสัตว์อย่างถูกต้องรวมถึงสร้างมาตรฐานสัตว์เลี้ยงไทยให้พัฒนาสู่สากลและสร้างรายได้จากการส่งออกสัตว์เลี้ยงให้กับประเทศนอกจากนี้ยังส่งเสริมการเรียนรู้เรื่องสัตว์เลี้ยงสัตว์สวยงามให้กับเยาวชนส่งเสริมให้สถาบันครอบครัวได้ทำกิจกรรมร่วมกันอย่างมีประโยชน์โดยคาดว่างานนี้จะมีประชาชนให้ความสนใจมาเยี่ยมชมงานเป็นจำนวนมากเนื่องจากเป็นงานมหกรรมสัตว์เลี้ยงมากชนิดที่สุดของประเทศไทยรวมทั้งมีการจัดกิจกรรมพิเศษนิทรรศการและการจัดแสดงสัตว์เลี้ยงหลายสายพันธุ์ตลอดจนสายพันธุ์ใหม่สัตว์แปลกสัตว์หายากมารวมไว้ในงานเดียวกันนี้โดยกิจกรรมหลักของงานคือการประกวดสัตว์เลี้ยงต่างๆได้แก่สุนัขแมวปลาสวยงามนกสวยงามนกพิราบแข่งไก่แจ้สวยงามไก่แจ้สายพันธุ์ดั้งเดิมไก่สวยงามนานาชาติไก่ซาลามอไก่พื้นเมืองไก่ชนเหล่าปลาก๋อยแพะเนื้อแพะนมและแกะตลอดจนนกกรงหัวจุกชิงถ้วยรางวัลชนะเลิศพระราชทานจากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์บดินทรเทพยวรางกูลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณณวลีนารีรัตน์พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติและถ้วยรางวัลเกียรติยศของท่านพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมการประกวดจัดตู้พันไม้น้ำเรียนแบบธรรมชาติระดับนักเรียนการแสดงนิทรรศการจากกรมปศุสัตว์กรมประมงกรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืชสวนสัตว์นครราชสีมากรมการสัตว์ทหารบกมหาวิทยาลัยบูรพามหาวิทยาลัยมหิดลและนิทรรศการสัตว์เลื้อยคลานสัตว์แปลกของสมาคมนิยมสัตว์เลี้ยงชนิดพิเศษ Exotic Pet ในโอกาสนี้กระผมขอเรียนเชิญพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุขธนงคมนตรีได้กรุณากล่าวเปิดงานมหกรรมสัตว์เลี้ยงแห่งประเทศไทยครั้งที่ 14อย่างเป็นทางการต่อไปขอบคุณครับท่านในอำเภอบ้านโป่งท่านประธานคณะกรรมการสัตว์ในการงานมหกรรมสัตว์เลี้ยงแห่งประเทศไทยครั้งที่ 14คุณบรรลบเกียรติมงคลท่านประธานกรรมการตลาดกลางปลาสวยงามและสัตว์เลี้ยง Fish Village คุณนักบินทรศรีสารตันคณะกรรมการดำเนินการงานมหกรรมสัตว์เลี้ยงแห่งประเทศไทยครั้งที่ 14ท่านสื่อมวลชนและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานเปิดงาน
มหกรรมสัตว์เลี้ยงแห่งประเทศไทยครั้งที่14ในวันนี้ โดยผมและท่านรัฐมนตรีกนันตดาอนันต์สุเดชซึ่งท่านเคยเป็นประธานในการเปิดงานมากมาร่วมงานด้วยต้องขอแสดงความชื่นชมกับคณะกรรมการดำเนินงานการงานมหกรรมสัตว์เลี้ยงแห่งประเทศไทยครั้งที่14ทั้งจากมหกรรมสัตว์เลี้ยงแห่งประเทศไทยขึ้นจะได้ทราบว่าจริงๆแล้วครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่ประมาณ17แล้วเพราะว่ามีการเว้นการจัดไปได้ 2-3 ปีการจัดงานนั้นมีวัตถุประสงค์เรื่องการอนุรักษ์จะพัฒนาพันธุกรรมสัตว์เลี้ยงของไทยรวมถึงสร้างมาตรฐานสัตว์เลี้ยงไทยเพื่อพัฒนาสู่สากลและก็เพื่อสร้างรายได้จากการส่งออกสัตว์เลี้ยงให้กับประเทศอีกทั้งยังเป็นเวทีในการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ในแวดวงผู้เลี้ยงสัตว์เลี้ยงและก็ยังส่งเสริมการเรียนรู้เรื่องสัตว์เลี้ยงให้กับเยาวชนและประชาชนทั่วไปงานมหกรรมสัตว์เลี้ยงในครั้งนี้เป็นงานมหกรรมที่รวบรวมสัตว์เลี้ยงหลายชนิดไว้ในงานเดียวกันมากกว่า30ชนิดซึ่งเป็นสิ่งที่น่ายินดีอย่างยิ่งด้วยความเหมาะสมของสถานที่ด้วยความตั้งใจของผู้สนับสนุนทุกสาขารวมทั้งจะเป็นการให้ความรู้กับเยาวชนและเด็กนักเรียนนะครับหวังว่าในครั้งต่อไปคงจะได้มีโอกาสได้เชิญนักเรียนนักศึกษาให้มากกว่านี้เพื่อมาเพิ่มเติมในการรักษาซึ่งผมคิดว่าจะทำให้จิตใจของเยาวชนและประชาชนนั้นจะมีความเมตตามีความอ่อนโยนต่อไปครับวันนี้ได้เวลาทุกคนแล้วผมขอเปิดงานมหกรรมสัตว์เลี้ยงแห่งประเทศไทยครั้งที่ 14 ที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 14 ถึง 16 ธันวาคม พุทธศักราช 2561 ณ ตลาดกลางปลาสวยงามและสัตว์เลี้ยง Fish Village อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีณขณะนี้ครับขอบคุณครับ เสียงปรบมือดังๆนะครับผมแม่นะครับกำลังพร้อมกับ เปิดอย่างเป็นทางการนะคะ ครับผมและเรียนเชิญท่านจรัญธนาธนสูตรรับอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อให้ดังยิ่งขึ้นนะครับผมโอ้โหนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับผมและเรียนเชิญคุณวรบเจียรวนนท์นะครับเพื่อที่จะมอบของที่ระลึกนะครับ ค่ะ เดี๋ยวรบกวนขอถ่ายรูปชุดนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวขอถ่ายภาพกลุ่มก่อนอีกสักนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวชิดเข้ามานิดนึงนะครับข้างๆขยับนิดนึงนะครับ มือถือขยับก่อนนะครับ โอเค ขยับเข้ามาชิดนะครับ เดี๋ยวขอภาพนี้สักภาพหนึ่งนะครับ และเดี๋ยวได้ถ่ายภาพร่วมกันนะคะแล้วก็ท่านนายอำเภอบ้านโป่งด้วยนะคะท่านทศพลเถิดอุดมค่ะ เดี๋ยวสื่อมวลชนเยอะเลยครับวันนี้ก็วันนี้อันนี้เขาเรียกว่าสุนัขจิ้งจอกที่ตัวเล็กที่สุดในโลกเลยนะครับผม โอ้ นะครับ หาชมได้ที่งานนี้นะคะ ครับเรียนเชิญนะครับ เรียนเชิญ ถ้าหนุ่มๆนี่นั่งได้เลยนะครับหนุ่มๆสาวๆนั่งข้างหลังก่อนนะครับ เชิญค่ะฝั่งโน้นบ้างก็ได้นะคะ คณะกรรมการจัดงานครับเรียนเชิญนะครับผมนั่งด้านล่างก็ได้นะครับด้านล่างได้เลยนะครับ ก็ได้นะคะ ภาพจะได้หมดนะครับไก่สุลมอ ไก่สุลมอด้านหน้า อาจารย์ เลยค่ะ อาจารย์ครับด้านหน้า อาจารย์ ไหวไหมฮะไก่สุลมอนะฮะจริงๆอยู่ด้านในเยอะนะครับ ใช่ค่ะ นะฮะ4 วันจากนี้เป็นต้นไป3 วันจากนี้เป็นต้นไปนะครับก็จะพบกับอันนี้แค่ตัวอย่างบางตอนเท่านั้นนะฮะ